ต้อนรับทุกคนที่เข้ามาดูครับเข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกดให้ถึง100,000 Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ